ออีกแล้วจ้าไม่มีใครขออีกแล้วจ้าเราก็จะมาทำเป็นรูปน่ารักมากน่ารักจริงๆน่ารักมากเลยทุกคนได้ยินเสียงยึดมังสุรินแต่ไม่กลัวครับเพราะรอบนี้เป็นเอเซนน่ารักฉันเคยที่ประตูเปิดเองแปลกนะไปหาที่กันโย let's go เดี๋ยวพาไปเดินเล่นมาเดี๋ยวพาไปเดินเล่นมาพี่ว้าวพาไปเดินเล่นอุ้ย